นี่ริกเองเขาไม่อยากถ่าย แต่วันนี้คุณก็กดเล่นอีกครั้ง เมฆดำทะมึนเหนือเนินโล่งฟ้าแลบห่างๆอากาศ เริ่มหนาหนักกลิ่นโอโซนเข้มข้นขึ้นลมอ่อน พัดหญ้าราบลง ริกคิดว่าชมพายุบนยอดเขาสบาย เขาจึงขึ้นจุดสูงสุดกลางร่มโลหะเหนือหัวทันใดนั้น แสงวาบเจิดจ้าและเสียงคำรามก็ปกคลุมทุกสิ่ง กระแสไฟแล่นผ่านตัวริกในเสี้ยววินาที เสื้อผ้าเขาควันขึ้นจางๆผมโมฮอคสีม่วงชีโดเดเหมือนเข็ม ผิวหนังมีลวดลายกิ่งก้านบางรอยกระแสไฟคล้ายภาพวาดเขายื่นตะลึงอยู่ได้เพราะพลังงานส่วนใหญ่ไหลตามผิวไม่ทันทำลายอวัยวะภายในดูตอนเต็มได้ที่ช่อง YouTube นี่คือริก